ขีดจำกัดสุดท้ายในโลกที่ทุกอย่างสร้างเพิ่มได้เงินแห่งยุคอินเทอร์เน็ตสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวมาพูดถึงเงินแห่งยุคอินเทอร์เน็ตกันนะครับเมื่อเรามีอินเทอร์เน็ตสำหรับข้อมูลแล้วนะครับ information เราจึงต้องการอินเทอร์เน็ตสำหรับคุณค่าหรือว่า value Bitcoin คือคำตอบแรกที่ประสบความสำเร็จและมันเป็นระบบเงินที่ไร้ตัวกลางและก็มีจำนวนที่จำกัดอย่างแน่นอน21ล้านเหรียญทำหน้าที่เป็นเสมือนทองคำดิจิตอลที่โอนหากันได้ทั่วโลกในระดับเสี้ยววินาทีคราวนี้เรามาดูสิ่งที่เรียกว่าจากอินเทอร์เน็ตแห่งข้อมูลสู่อินเทอร์เน็ตแห่งคุณค่ากันนะครับอินเทอร์เน็ตในยุคแรกนั้นถูกสร้างขึ้นมาเพื่อส่งสำเนาข้อมูลเมื่อเราส่งอีเมลต้นฉบับยังอยู่ที่เราแต่ว่าสำเนาเนี่ยมันไปถึงผู้รับแล้วนะครับแต่ว่าระบบนี้เนี่ยมันก็ใช้ไม่ได้กับเงินนะเพราะว่าเงินเนี่ยมันถูกคัดลอกได้นะครับปัญหาของเงินก็คือการ double spending นะครับหรือว่าการจ่ายเงินที่ซ้ำซ้อนก็อาจจะเกิดขึ้นทันทีนั่นคือเหตุผลที่เราต้องพึ่งพาธนาคารในฐานะที่เป็นคนกลางที่คอยยืนยันว่าเงินถูกตัดจากบัญชีหนึ่งไปยังอีกบัญชีหนึ่งได้จริง Bitcoin เปลี่ยนสมการนี้ด้วยเทคโนโลยีอย่างบล็อกเชนโดยเปลี่ยนจากการเชื่อใจสถาบันมาเป็นการเชื่อใจคณิตศาสตร์และโปรโตคอลแทนผลลัพธ์คือเราสามารถโอนคุณค่าที่แท้จริงผ่านอินเทอร์เน็ตได้โดยไม่ต้องขออนุญาตใครนี่คือจุดกำเนิดของสิ่งที่หลายคนเรียกว่า The Internet of Value ทำไม Bitcoin ถึงเรียกว่าดิจิตอลทองคำ Bitcoin นั้นไม่ได้ถูกเปรียบเทียบกับทองคำเพราะว่าหายากแต่เพราะคุณสมบัติของทองคำถูกจำลองมาอยู่ในรูปแบบของดิจิตอลอย่างครบถ้วนประการแรกก็คือความขาดแคลนที่พิสูจน์ได้ทองคำในโลกของเรานั้นไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าเหลือเท่าไหร่แต่ Bitcoin ถูกกำหนดด้วยโค้ดที่แก้ไขไม่ได้ว่ามีอยู่เพียง21ล้านเหรียญเท่านั้นประการที่2คือการแบ่งโดยย่อยทองคำแท่งแบ่งได้ยากในทางปฏิบัติแต่ว่า Bitcoin 1เหรียญสามารถแบ่งได้ถึง100ล้านเหรียญหน่วยย่อยที่เรียกว่าซาโตชิหรือว่าหน่วยแซดประการสุดท้ายคือการพกพาคุณสามารถถือเงินมูลค่า1,000 ล้านบาทข้ามโลกได้เพียงแค่จำคำ12ถึง24คำซึ่งเรียกว่าชีทเพรสไว้ในหัวโดยไม่ต้องพึ่งพาสิ่งใดเลยก้าวต่อไปเงินที่ไร้พรมแดนและตั้งโปรแกรมได้เมื่อเงินกลายเป็นข้อมูลศักยภาพของมันไม่หยุดแค่การโอนโปรแกรม Mobile Money คือความสามารถในการใส่เงื่อนไขกับเงินผ่านสมาร์ทคอนแท็กเช่นกำหนดให้เงินโอนไปถึงผู้ขายก็ต่อเมื่อสินค้าถึงมือผู้ซื้อแล้วเท่านั้นทั้งหมดนี้เกิดขึ้นอัตโนมัติโดยไม่ต้องมีคนกลางมาคุ้ม Financial Inclusion คือโอกาสสำหรับประชากรโลกหลายพันล้านคนที่ไม่มีบัญชีธนาคารแต่มีสมาร์ทโฟนและอินเทอร์เน็ตซึ่งอินเทอร์เน็ต Native Money จะเปิดประตูให้คนเหล่านี้เข้าสู่ระบบเศรษฐกิจโลกได้ทันทีในขณะที่ Bitcoin ทำหน้าที่เก็บมูลค่าเหมือนกับทองคำเทคโนโลยีอย่าง Lightning Network กำลังทำการจ่ายเงินในชีวิตประจำวันเช่นซื้อกาแฟซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้ในเสี้ยววินาทีโดยค่าธรรมเนียมเกือบจะเป็นศูนย์นำ Bitcoin เข้าใกล้คำนิยามของเงินในอุดมคติมากขึ้นทุกทีหากอินเทอร์เน็ตทำลายกำแพงด้านการสื่อสารอินเทอร์เน็ต Native Money ก็กำลังทำลายกำแพงด้านการเงินมันเปลี่ยนโลกจากระบบที่ต้องรอการอนุมัติไปสู่ระบบที่ทุกคนมีสิทธิ์เข้าถึงได้อย่างเท่าเทียม Bitcoin มีจำนวนจำกัดเป็นสิ่งสุดท้ายในโลกที่ทุกอย่างไร้ขีดจำกัดเรากำลังใช้ชีวิตอยู่ในโลกของคำว่าความเป็นไปได้ถูกทำให้ดูเหมือนว่าจะไม่สิ้นสุดแต่ในอีกมุมหนึ่งมันคือโลกที่ทุกอย่างสามารถเสกขึ้นมาใหม่ได้ตลอดเวลาเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสโลกแห่งการผลิตซ้ำที่ไร้ขีดจำกัดในระบบเศรษฐกิจสมัยใหม่สิ่งที่เราเรียกว่าความมั่งคั่งมักจะถูกสร้างขึ้นจากการผลิตซ้ำไม่ว่าจะเป็นเงินตราหรือว่าเฟียตมันนี่รัฐสามารถพิมพ์เพิ่มได้
เมื่อเกิดวิกฤตสินทรัพย์ทางการเงินหุ้นที่สามารถออกเพิ่มหรือโปรเจกต์ใหม่ๆที่สร้างโทเค็นขึ้นมาได้แทบจะทุกวันเครดิตความมั่งคั่งจำนวนมหาศาลในปัจจุบันไม่ได้เกิดจากคุณค่าที่แท้จริงแต่เกิดจากการขยายตัวของหนี้และเครดิตที่พอกพูนขึ้นเรื่อยๆในโลกใบนี้สิ่งที่มีอยู่เดิมมักจะถูกลดทอนมูลค่าลงด้วยสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่เสมอบิตคอยกฎเหล็กที่ไร้อคติท่ามกลางกระแสการสร้างเพิ่มที่ท่วมท้นบิตคอยก้าวเข้ามาในฐานะสิ่งแปลกปลอมของระบบมันคือเทคโนโลยีที่ทำหน้าที่เป็นสิ่งที่มีจำกัดอย่างแท้จริงความมหัศจรรย์ของมันไม่ได้อยู่ที่โค้ดที่ซับซ้อนแต่อยู่ที่ความไม่สนหน้าอินหน้าผมของมันไม่สนว่าคุณจะมีอำนาจล้นฟ้ามาจากไหนไม่สนว่าคุณจะเป็นรัฐบาลที่มีกองกำลังหรือธนาคารกลางที่มีเครื่องพิมพ์เงินมันไม่สนว่าคุณจะเป็นมหาเศรษฐีที่รวยที่สุดในโลกกฎของบิตคอยคือหนึ่งเดียวไม่มีใครสามารถสร้างมันเพิ่มเกินกว่าที่กติกากำหนดไว้ได้ 3. เมื่อความจำกัดคือนวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเรามักจะมองว่าเทคโนโลยีคือการสร้างสิ่งใหม่แต่บิตคอยกลับเลือกที่จะสร้างความขัดแคลนแบบดิจิตอลซึ่งเป็นสิ่งที่โลกออนไลน์ไม่เคยมีมาก่อนในโลกที่ความมั่งคั่งไหลผ่านผู้คนและถูกเจือจางลงทุกวันการมีอยู่ของสินทรัพย์ที่สร้างเพิ่มไม่ได้จึงไม่ใช่แค่เรื่องของราคาแต่มันคือการคืนอำนาจในการเก็บรักษาคุณค่ากลับมาไว้ในมือของปัจเจกบุคคลสรุปแล้วบิตคอยไม่ใช่แค่โปรโตคอลทางการเงินแต่มันคือชัยชนะของความจริงทางคณิตศาสตร์ที่อยู่เหนืออำนาจทางการเมืองมันคือสมอเรือที่ยึดเราไว้กับความเป็นจริงในโลกที่ทุกอย่างหมุนวนไปกับกระแสเครดิตที่ไร้ขีดจำกัดคราวนี้ผมก็อยากจะลองตั้งคำถามนะครับแล้วก็อยากจะลองตอบไปในตัวด้วยเนาะมีทั้งหมด4คำถามนะครับคำถามที่1ครับมีใครที่สามารถการันตีว่ามันมี21ล้านบิตคอยจริงๆนะคำตอบสั้นๆก็คือไม่มีใครคนเดียวการันตีได้แต่ว่าทุกคนเนี่ยการันตีร่วมกันอธิบายแบบละเอียดก็คือบิตคอยใช้กลไกที่เรียกว่าคอนเซนแซสหรือฉันทามตินะครับในการเปลี่ยนซัพพลายแคปได้นั้นต้องได้รับความเห็นชอบจากทุกฝ่ายพร้อมกันได้แก่ไมเนอร์ที่ขุดเหรียญโนดออเปอเรเตอร์ที่รันฟูลโนดกว่า 50,000 โนดทั่วโลกและก็ Developer ที่เขียนโค้ดและ Holder ที่ถือเหรียญสิ่งที่น่าสนใจก็คือในปี 2017 ครับเคยมีความพยายามในการเปลี่ยนกฎของ Bitcoin ที่เรียกว่า Segwit 2x ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากบริษัทใหญ่และไมเนอร์จำนวนมากแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็ล้มเหลวเพราะว่าโนด Operator และก็ผู้ใช้งานนะครับ User ทั้งหลายปฏิเสธบทเรียนก็คืออำนาจที่แท้จริงเนี่ยอยู่ที่คนที่รันโนดนะฮะไม่ใช่คนที่ขุดหรือว่าคนที่เขียนโค้ดเพราะว่าโนดคือคนที่ตรวจสอบแล้วก็บังคับใช้กฎใครที่ไม่ทำตามกฎก็จะถูกปฏิเสธออกจากเครือข่ายทันทีดังนั้นสิ่งที่การันตี21ล้านเหรียญจริงๆคือต้นทุนในการประสานงานที่สูงมากจนไม่คุ้มค่าที่จะเปลี่ยนบวกกับแรงจูงใจทางเศรษฐกิจที่ทำให้ทุกคนเนี่ยอยากจะรักษากฎเดิมไว้คำถามที่2ครับ Store of Value กับ Medium of Exchange ขัดแย้งกันหรือไม่ขัดแย้งกันในระยะสั้นแต่ไม่ขัดแย้งกันในระยะยาวนะครับมันมีทฤษฎีที่มีชื่อว่า Ray Shamraw บอกว่าเงินเลวไล่เงินดีออกจากการหมุนเวียนหมายความว่าถ้าคุณมีทั้ง Bitcoin และเงินที่เป็นสกุลของเงินบาทนะครับหรือว่าดอลลาร์คุณอาจจะใช้บาทซื้อกาแฟก่อนแล้วก็เก็บบิตคอยไว้เพราะว่าคุณคาดว่าบิตคอยเนี่ยจะมีมูลค่าสูงขึ้นนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในปัจจุบันคนส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้บิตคอยซื้อกาแฟแต่มีมุมมองที่น่าสนใจวิชัยหรือว่าวิเจโบยาบาติในหนังสือ Bullish Case for Bitcoin ที่อธิบายว่าเงินทุกชนิดนั้นในบริษัทต้องผ่านขั้นตอนตามลำดับเสมอขั้นแรกก็คือ collectible คือสิ่งที่น่าสนใจและสะสมได้ขั้นที่2คือ store of value สามารถเก็บรักษามูลค่าได้ขั้นที่3คือ medium of exchange คือใช้ในการแลกเปลี่ยนได้และขั้นสุดท้ายคือ unit of account สามารถใช้ตั้งราคาสินค้าได้ Bitcoin ตอนนี้อยู่ระหว่างขั้นที่2และ3ส่วน Lightning Network คือ infrastructure ที่เตรียมไว้สำหรับขั้นที่3แต่จะถูกใช้จริงก็ต่อเมื่อ volatility ลดลงและ adoption กว้างขึ้นเพียงพอสรุปคือไม่ขัดแย้งแต่ต้องใช้เวลาคำถามที่3ครับ Bitcoin เหมาะกับคนจริงๆไหม
หรือ stable coin ดีกว่านี่คือคำถามที่ซื่อสัตย์ที่สุดและก็จะตอบอย่างซื่อสัตย์ที่สุดด้วยเช่นกันในระยะสั้น stable coin อาจจะตอบโจทย์ financial inclusion ได้ดีกว่า bitcoin เหตุผลก็คือคนที่มีรายได้ต่อวันไม่สามารถรับความเสี่ยงจาก volatility 30 ถึง 50% ต่อปีได้ถ้าวันนี้ขายแรงได้$10นะครับแล้วพรุ่งนี้เหลือเงินแค่$7นั่นมันไม่ใช่ฟรีดอมแต่มันคือหายนะนะฮะมันไม่ใช่อิสรภาพเลยตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือเอลซัลวาดอร์ที่ประกาศให้บิตคอยน์เนี่ยเป็นเงินตราสัญชาตินะครับแต่ว่าผลสำรวจกลับพบว่าคนส่วนใหญ่ครับกลับไปใช้ดอลลาร์ในชีวิตประจำวันเพราะว่าทนความผันผวนไม่ได้นะครับอย่างไรก็ตามครับบิตคอยน์เนี่ยก็ยังมีบทบาทสำคัญสำหรับคนจนในสถานการณ์ที่เงินในประเทศนั้นเสื่อมค่าเร็วกว่าบิตคอยน์ที่มันผันผวนนะครับเช่นอาร์เจนตินาที่เงินเฟ้อปีละ 100% บวกนะฮะแล้วก็เวเนซุเอลาซิมบับเวบิตคอยกลับมีเสถียรภาพมากกว่าเงินสกุลท้องถิ่นเสียอีกดังนั้นคำตอบจริงๆก็คือมันขึ้นอยู่กับบริบทของแต่ละประเทศครับไม่ได้มีคำตอบเดียวที่ใช้ได้กับทุกคนแต่ก็สุดท้ายแล้วนะครับบิตคอยมันเป็นเงินที่สร้างยากนะเป็นเงินที่แข็งแกร่งนะครับไม่สามารถที่จะมีใครมาทำให้มันสูญเสียมูลค่าไปได้นะครับแต่ว่าในระยะสั้นแน่นอนมันแกว่งอยู่แต่ว่าอยากจะให้เพื่อนลองซูมเอาออกมานะครับแล้วก็มองภาพในระยะยาวคำถามที่4ครับเป็นคำถามสุดท้ายเนาะเส้นแบ่งระหว่างไร้ตัวกลางกับถูกควบคุมในทางอ้อมอยู่ตรงไหนนะครับนี่คือคำถามที่ลึกที่สุดละความจริงก็คือบิตคอยโปรโตคอลนะฮะไม่สามารถถูกควบคุมได้แต่ออนแรมและออฟแรมถูกควบคุมได้เต็มๆสามารถอธิบายได้ดังนี้ครับในระดับโปรโตคอลไม่มีรัฐบาลใดสั่งให้บิตคอยน์หยุดทำงานได้ตราบใดที่ยังมีโนดแล้วก็ไมเนอร์อยู่บนโลกใบนี้เครือข่ายก็ยังทำงานต่อไปได้แต่ว่าในระดับของ Fiat Gateway คือจุดที่แปลงบิตคอยน์เป็นเงินบาทหรือดอลลาร์ตรงนี้รัฐควบคุมได้ 100% ผ่านกฎหมาย KYC AML และการสั่งปิด Exchange สิ่งที่น่าสนใจคือยิ่ง adoption สูงเส้นแบ่งนี้ยิ่งเลือนหายเพราะวันหนึ่งคุณรับเงินเดือนเป็นบิตคอยและจ่ายค่าเช่าเป็นบิตคอยคุณก็ไม่ต้องผ่านเกตเวย์นั่นเลยรัฐบาลก็ควบคุมได้แต่น้อยลงตามสัดส่วนตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือจีนนะฮะที่แบนบิตคอยมาแล้วตั้งหลายครั้งแต่วอลลุ่มของการซื้อขายและการใช้งานก็ยังคงอยู่เพียงแต่ย้ายไปใช้ช่องทาง Peer-to-Peer หรือ Underground แทนนะครับสรุปครับรัฐบาลควบคุมบิตคอยได้ยากแต่ควบคุมคนที่ใช้บิตคอยได้ง่ายนั่นคือความตึงเครียดที่แท้จริงของเรื่องนี้ที่ยังไม่สามารถมีคำตอบที่สมบูรณ์แบบนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เนาะสำหรับเรื่องการซื้อขายบิตคอยแบบ Peer-to-Peer นั้นก็ง่ายมากครับเพียงแค่ผมมีเพื่อนนะว่าผมมีเพื่อนชื่อว่า A แล้วผมรู้สึกว่าผมอยากจะขายบิตคอยผมนะครับแล้วคนที่ชื่อ A เนี่ยเขาก็อยากได้บิตคอยพอดีนะครับเขาก็เอาเงินสดมาให้ผมก็โอนบิตคอยให้เขาครับมันก็ง่ายเท่านี้แหละครับซึ่งนี่แหละครับคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะฮะณปัจจุบันนี้